นทนากับคนหลังเคาน์เตอร์แล้วฟังไม่รู้เรื่องแก้ด้วยโซลูชันใหม่จากโตอะที่ให้คุณภาพเสียงรู้สึกเหมือนไม่มีอะไรกันสวัสดีค่ะปามค่ะทุกท่านเคยไหมคะที่เวลาคุยกับคนที่อยู่หลังเคาน์เตอร์หรือหลังฉากกั้นแล้วฟังไม่รู้เรื่องจนบางทีเนี่ยอาจจะต้องถามซ้ำอีกรอบหรือว่าตะเบงเสียงให้ดังขึ้นเพื่อที่จะได้คุยกันให้รู้เรื่องอย่างเช่นแผนกต้อนรับเคาน์เตอร์ให้คำปรึกษาในสำนักงานโรงพยาบาลธนาคารร้านอาหารร้านกาแฟรวมไปถึงแคชเชียร์ในซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านสะดวกซื้อต่างๆซึ่งการใช้เสียงดังขึ้นเนี่ยอาจจะทำให้ลำคอของพนักงานรวมไปถึงตัวเราเองได้รับภาระค่อนข้างหนักกันเลยทีเดียวค่ะซึ่งจากแต่ก่อนแค่มีฉากกั้นก็ว่าคุยกันลำบากแล้วแต่ตอนนี้ต้องใส่แมสเพิ่มขึ้นไปยิ่งทำให้การสื่อสารยากลำบากขึ้นไปอีกวันนี้นะคะผมจะมาแนะนำโซลูชันใหม่จากโตอะสำหรับยุค New Normal แบบนี้โดยระบบเสียงช่วยเหลือการสนทนาที่ติดตั้งบนพาร์ติชันหรือมีฉากกั้นแบบ Face to Face กับโตอะ NF2 ที่ให้คุณภาพเสียงการสนทนารู้สึกเหมือนไม่มีอะไรกั้นค่ะโตอะ NF2 ถูกออกแบบมาให้ซัพพอร์ตการสนทนาแบบ Two Way เพื่อช่วยลดภาระการใช้เสียงสนทนาผ่านแผ่นกั้นได้เป็นอย่างดี คล้ายกับการพูดคุยกันปกติเลยค่ะซึ่งภายในเครื่องนั้นจะมี DSP ที่ช่วยควบคุมการทำงานแบบอัตโนมัติอยู่เพื่อชดเชยย่านคลื่นเสียงที่หายไปจากการมีสิ่งกีดขวางไม่ว่าจะเป็นฉากกั้นหรือแมสนั่นเองค่ะโดยปกติแล้วเสียงของคนเราจะมีทั้งเสียงสูงกลางต่ำแต่ถ้าหากการสนทนาของเรามีฉากหรือว่ามีอะไรมากั้นแล้วเสียงต่ำจะมีความสามารถในการวิ่งอ้อมฉากไปได้แต่ถ้าเป็นเสียงสูงจะผ่านฉากไปได้น้อยมากหรือแทบจะผ่านไม่ได้เลยค่ะผู้รับฟังก็จะได้รับฟังเสียงที่ไม่สมบูรณ์หรือฟังไม่รู้เรื่องนั่นเองค่ะโตอะ NF2 เกิดมาเพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้ค่ะโดยจะมีการสร้างเสียงชดเชยย่านความถี่ที่เสียไปจากฉากกั้นหรือแมสโดยเน้นที่ความถี่ของเสียงสูงและเสียงกลางจากการสั่งงานของ DSP ภายในตัวด้วยสัดส่วนที่เหมือนกับเสียงพูดธรรมชาติทำให้เสียงหลังฉากกั้นกลับมาเป็นเสียงที่เราพูดคุยกันปกติค่ะเรามาดูกันเลยค่ะว่าโตอะ NF2 หน้าตาเป็นยังไงเครื่องนี้เป็นเครื่องแม่นะคะมีขนาดเล็กและเบามากด้วยค่ะด้านหน้ามีไฟแสดงสัญญาณมีปุ่มเปิดปิดมิวส์เสียงนะคะแล้วก็มีวอลลุ่มเพิ่มลดระดับเสียงโดยแยกอิสระสำหรับเครื่องลูก A และเครื่องลูก B ค่ะสุดท้ายนะคะจะเป็นไฟแสดงสถานะเปิดปิดเครื่องค่ะสำหรับด้านหลังของเครื่องนะคะมีสวิตช์เปิดปิดเครื่องค่ะมีช่องเสียบอะแดปเตอร์สำหรับรุ่นนี้เราแถมมาให้ด้วยนะคะต่อไปค่ะมีช่องเสียบสำหรับ Record Out ด้วยเพื่อต่อบันทึกเสียงหรือว่าขยายเสียงไปยังบริเวณอื่นๆค่ะและสุดท้ายนะคะจะเป็นช่องเสียบระหว่างเครื่องลูก A และเครื่องลูก B ค่ะถัดมาเรามาดูเครื่องลูกกันต่อเลยนะคะสำหรับเครื่องลูกทั้ง2ตัวนี้มีน้ำหนักเพียง50 กรัมเท่านั้นค่ะทั้งขนาดเล็กและก็เบามากเลยนะคะด้านหน้าจะมีลำโพง2จุดและไมโครโฟน1จุดส่วนด้านหลังจะมีการฝังแม่เหล็กสำหรับยึดติดไว้ด้วยค่ะต่อไปบอมจะมาสาธิตวิธีการใช้งานและการติดตั้งง่ายๆด้วยแมกเนตยึดติดแผ่นอะคริลิกหรือแผ่นพลาสติกค่ะตัวเครื่องมีขนาดเล็กและน้ำหนักเบามากๆแม้พื้นที่การใช้งานจะคับแคบก็ไม่ต้องกังวลนะคะเพียงแค่เสียบสายเชื่อมต่อเครื่องลูกแต่ละตัวเข้ากับเครื่องแม่จากนั้นกดเปิดสวิตช์ที่เครื่องแม่เพียงแค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะติดตั้งสะดวกและก็ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะแต่ปามขอแนะนำอีกนิดนึงค่ะว่าทุกท่านสามารถหาอุปกรณ์เสริมอื่นๆมาช่วยเพื่อให้เข้ากับการใช้งานก็ได้นะคะเช่นหาแผ่นรองเหล็กมาลองในกรณีที่ต้องการใช้งานในพื้นที่ที่ห่างกันหรือหาขาตั้งมารองสำหรับคนที่อยู่ด้านในแล้วต้องนั่งสนทนาค่ะเอาละค่ะและตอนนี้นะคะก็ถึงช่วงเวลาของการทดสอบกันแล้วเดี๋ยวปามจะมาทำการทดสอบการใช้งานจริงของโตอะ NF2 ว่าจะได้เสียงที่แตกต่างกันหรือว่าคล้ายกับเสียงที่เราพูดคุยกันปกติหรือไม่ตามไปดูกันเลยค่ะผมมีนัดประชุมกับคุณวรินทร์ตอนบ่าย 2 โมงครับสักครู่นะคะคุณแก๊ปใช่ไหมคะใช่ครับตอนนี้คุณวรินทร์มีประชุมกับลูกค้าอีกท่านหนึ่งอยู่รบกวนคุณแก๊ปนั่งรอในห้องรับแขกสักครู่นะคะคุณแก๊ปใช่ไหมคะใช่ครับตอนนี้คุณวรินทร์ติดประชุมกับลูกค้าอีกท่านหนึ่งอยู่รบกวนคุณแก๊ปนั่งรอในห้องรับแขกสักครู่ด้านในจะมีเครื่องดื่มและของว่างคอยบริการเรียนเชิญด้านนี้เลยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับที่นี่บริษัทโตอะอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัดไม่ทราบว่าลูกค้ามาติดต่อฝ่ายไหนคะที่นี่บริษัทโตอะอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัดไม่ทราบว่าลูกค้าต้องการติดต่อฝ่ายไหนคะที่นี่บริษัทโตอะอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัดไม่ทราบว่าลูกค้าต้องการติดต่อฝ่ายไหนคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะกับตัว NF2 ระบบเสียงช่วยเหลือการสนทนาเวลามีฉากกั้นหรือใส่แมสที่ให้คุณภาพเสียงรู้สึกเหมือนไม่มีอะไรกั้นเครื่องมีขนาดเล็กและเบามากติดตั้งได้ง่ายๆด้วยแมกเนตค่ะก่อนจะจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ผ่านช่องทางโตอะไทยแลนด์ทั้ง Facebook และ YouTube กันด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ